สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาทานข้าวผัดกุ้งนะครับอร่อยๆนะครับกุ้งตัวโตๆนะครับนอกจากข้าวผัดกุ้งแล้วก็ยังมีต้มยำทะเลรวมมิตรนะครับน้ำข้นนะครับแซ่บๆนะครับดูครับปลากระพงนะครับชิ้นโตๆนะครับปลากระพงนะครับน่าอร่อยนะครับเนี่ยปลานะครับปลากระพงนะครับโอ้โหนี่อันนี้จะเป็นกุ้งนะครับโอ้ยสดน้ำอร่อยๆเลยครับมาครับทุกคนมาทานด้วยกันครับ